มันจะเข้าแทนชาร์จได้ไหมเนี่ยเอาโหน่าจะมีปัญหาแล้วแหละนั่นตายแล้ว2 นาทีแล้วยังเข้าไม่ได้ตัวก็เดินแบบใส่ๆยังไงก็ไม่รู้คราวนี้จะเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมหมุนโอ้โหไม่ได้เหมือนเดิมนะเอาเลยอีกรอบนึงดันจนแท่นชาร์จเบี้ยวดูดิเครื่องมันเดินแบบใส่ๆไม่รู้เข้าไม่ได้เหมือนเดิมนี่3 นาทีแล้วดูดิเครื่องก็เดินกึกกักเข้าได้ไหมได้ไหมลุ้นยังไม่ได้ตอนนี้จะ5 นาทีแล้วนะครับเข้าได้ไหมต้องตั้งค่าอะไรไหมเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวนะดูดิมันเข้าไม่ได้เฟอร์เตอร์มีเสียหรอเครื่องก็เดินใส่ตอนนี้จะ6 นาทีแล้วยังดันแท่นชาร์จอยู่เลยครับปกติมันต้องถอยหลังเข้านะอันนี้ทำไมมันเดินหน้าเข้าแปลกมากเพิ่งซื้อมาวันแรกถอยหลังอะไรไหมเนี่ยคืนนี้จะเข้าได้ไหมกลางคืนเนี่ย6 นาทีละ
กดกลับบ้านแล้วนะแต่เขาไม่กลับเนาะเนี่ยเขาเดินชนมั่วเลยอ่ะโอ้โหดันจนของล้มหมดเลยอ่ะ7 นาทีแล้วเขาก็ยังไม่กลับนะเดี๋ยวถ้าถึง10 นาทีก็ขอหยุดคลิปก่อนนะครับเขาคงไม่ได้กลับแน่นอนจะถ่ายจนถึง10 นาทีนะเนี่ยเครื่องเขาเดินมาแบบสายสั่นๆเห็นไหมสั่นเลยความพยายามครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่เขาจะเข้าอีกแล้วตัวนี้เซ็นเซอร์น่าจะพังโอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้จะ9 นาทีแล้วถ้า10 นาทีขออนุญาตหยุดคลิปก่อนนะครับเขามองดูแล้วน่าจะทั้งคืนนะเขาคงจะกลับไม่ได้ไม่เข้านะครับเป็นเพราะอะไรอ่ะจะ10 นาทีแล้วครับผมต้องหยุดคลิปก่อนนะไม่ไหวผมง่วงนอนตอนนี้ก็ตี 3กว่าละเขาไม่เข้านะ10 นาทีแล้วขออนุญาตหยุดคลิปนะครับ